สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องดูแต่ซีรีส์ในซีรีส์เกาหลี Miss Night and Day EP ที่6ค่ะนางเอกได้ตื่นขึ้นมาและเธอก็รู้แล้วว่าตอนนี้เธออยู่ในห้องของพระเอกซึ่งเวลามันก็ใกล้จะเช้าแล้วเธอก็ไม่มีเวลามากพอเพราะเธอรู้ตัวเองดีว่าเธอกำลังจะเปลี่ยนเป็นคุณป้าในวัย50เธอจึงรีบไปที่ประตูแต่ทว่าประตูเกิดเสียเนื่องจากว่าเมื่อคืนเธอเมาและใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตประตูทำให้ประตูเสียและเธอก็ไม่สามารถออกได้สิ่งเดียวที่เธอคิดได้ในตอนนี้นั่นก็คือการมุ่งหน้าไปที่ระเบียงด้านหลังเพื่อที่จะปีนขึ้นไปหาเพื่อนของเธอเขาเห็นเธอกำลังปีนเขาก็เลยไปห้ามเธอพร้อมกับโทรศัพท์หาหน่วยกู้ภัยทำให้เธอสามารถดิ้นหลุดจากการจับของพระเอกได้เท้าของนางเอกนั้นก็ฟาดหน้าเข้าพระเอกอย่างจังเมื่อนางเอกเองปีนถึงระเบียงห้องของเพื่อนเธอก็รีบเคาะกระจกให้เพื่อนเปิดเพื่อนของนางเอกเองนั้นเธอก็ตื่นขึ้นมาอาการสลึมสลือเธอจึงรีบไปเปิดประตูให้เพื่อนแต่เธอก็ต้องสตันเมื่อเพื่อนของเธอกลายร่างเป็นผู้หญิงวัย50ปีพอนางเอกเข้ามาได้นางเอกก็ต่อว่าเพื่อนว่าทำไมไม่รีบเปิดทั้งคู่เลยมาคุยกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทีนี้จะแก้ตัวยังไงดีล่ะทางด้านพระเอกเองเขาก็เห็นว่านางเอกได้ลืมกระเป๋าทิ้งไว้ในห้องเขาจึงเอากระเป๋าไปคืนให้กับนางเอกในขณะที่นางเอกกับเพื่อนของเธอกำลังคุยกันเพื่อนของเธอก็เกิดอาการปวดท้องกระทันหันและเข้าห้องน้ำเสียงออดหน้าประตูบ้านของเพื่อนเธอก็ดังขึ้นเธอเลยเดินไปดูว่ามีใครมาหาเพื่อนของเธอปรากฏว่าเป็นพระเอกเธอก็เลยดัดเสียงเพราะว่ากลัวพระเอกจำเสียงเธอได้นางเอกก็เลยถามพระเอกว่ามาทำอะไรเขาบอกว่าเขาเอากระเป๋ามาคืนให้กับนางเอกเธอเลยให้พระเอกเอาของวางไว้ที่หน้าประตูเมื่อเธอเองคิดว่าเข้าไปแล้วเธอก็ค่อยๆเปิดประตูเพื่อไปเอาของของเธอเข้ามาในขณะที่เธอกำลังจะปิดประตูนั้นพระเอกก็ได้มากั้นเอาไว้ทำให้พระเอกตกใจเพราะว่าเห็นคุณป้าพระเอกก็เลยถามว่าป้ามาทำอะไรที่นี่นะครับนางเอกเองก็เช่นเดียวกันในขณะที่นางเอกกำลังอ้ำอึ้งตอบคำถามไม่ได้เพื่อนของนางเอกเองนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาและบอกกับพระเอกว่านี่คือน้าสาวของเธอแต่ถ้าว่าพระเอกมีอะไรหรือเปล่าเขาได้บอกว่าเขาแค่จะมาหาอีมีจินเท่านั้นนางเอกก็เลยบอกว่ามีจินได้เข้าห้องน้ำอยู่ค่ะเดี๋ยวถ้าออกมาจากห้องน้ำและจะให้โทรไปหาเขาบอกว่าไม่เป็นไรผมขอฝากยาไว้ให้ด้วยเพราะเมื่อวานนี้ผมเห็นมีจินปวดท้องเมื่อพระเอกกลับไปแล้วเพื่อนสนิทของนางเอกก็แซวยับว่าดูท่าคุณอัยการคนนี้จะชอบเธอนางเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรพร้อมกับเปิดโทรศัพท์เช็ครายการโทรเข้าโทรออกปรากฏว่าเมื่อวานแม่ของเธอโทรมาหลายสายเลยแต่เธอก็ไม่ได้รับและยิ่งไปกว่านั้นอีตอนเธอเมาเรื้อนเธอก็ไม่รู้ว่าเธอโทรออกไปหาพระเอกตั้งแต่เมื่อไหร่และคุยกันตั้ง30นาทีโดยองก็เลยเห็นว่านางเอกเนี่ยน่าจะเครียดเกินไปเธอก็เลยบอกว่างั้นสุดสัปดาห์นี้เราไปเที่ยวกันดีไหมทางด้านโกวอนเองตอนนี้เขาก็กำลังปฏิบัติหน้าที่พลเมืองดีในสำนักงานเขตอัยการอยู่เขาเองได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดสีดำและผ้าปิดปากเหมือนคนร้ายที่พยายามจะทำร้ายเขาทำให้เขามีอาการหวาดกลัวปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งที่มาโวยวายใส่เจ้าหน้าที่โกวอนเองที่มีความวิตกและหวาดกลัวอยู่นั้นเขาก็ได้วิ่งมาที่รถเพื่อที่จะหายาแก้เครียดกินเขาพยายามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอยาแก้เครียดตัวนั้นเขาเองได้เหลือบไปเห็นยาที่ตกอยู่บนพื้นรถเขาจึงหยิบขึ้นมากินและนั่งอยู่ในรถสักครู่หนึ่งเพื่อสงบสติอารมณ์เช้าวันรุ่งขึ้นอดีตผอ.โรงพยาบาลชองกยูได้มาทักทายนางเอกชอกยูได้ถามเกี่ยวกับเรื่องราวพนักงานปลดเกษียณที่เขาเพิ่งลาออกไปมันเป็นสาเหตุที่เขาทำผิดสัญญาจ้างโดยที่เขาไม่มาทำงานเลยต้องให้ออกชอกยูเองก็ยังไม่หมดความสงสัยเท่านั้นยังทำหน้าสงสัยต่อไปว่ามันไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมเธอก็ตอบว่าใช่และเธอก็ขอตัวไปทำงานทางด้านอัยการสาวชอนฮีผู้รับผิดชอบเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมในเมืองซอฮันกำลังดูรายงานผลการชันสูตรพลิกศพตัดอวัยวะคาดว่าเป็นผู้ชายเอเชียอายุ60ปีเธอคิดว่าเรื่องราวนี้มันทำแม่งอยู่เพราะทีแรกเธอคิดว่าเป็นผู้หญิงอีกอย่างหนึ่งสาเหตุการตายก็ยังไม่ทราบที่แน่ชัดและมันมีข้อสงสัยหลายอย่างเธอเลยจึงตัดสินใจโทรหานักสืบคาวอนซึ่งตอนนั้นคาวอนเองก็กำลังมาที่ร้านยางเพื่อที่จะตามหาเบาะแสเกี่ยวกับยางรถของ SUV ที่ฆาตกรใช้ชอนฮีได้โทรถามนักสืบคาวอนว่าทำไมไม่พบสาเหตุอะไรเลยเกี่ยวกับการตาย
เขาได้บอกว่ามันเป็นแค่การชันสูตรชิ้นศพแค่ส่วนเดียวเท่านั้นซึ่งนั่นมันก็ทำให้ยังไม่มีบทสรุปสาเหตุการตายมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ส่วนทางผมก็กำลังสืบเรื่องราวเกี่ยวกับยางรถคนร้ายใช้อยู่ผมคิดว่าอีกไม่นานก็จะสามารถระบุตัวคนร้ายได้แล้วว่าเป็นใครอีกอย่างหนึ่งเขาได้ค้นพบเกี่ยวกับสารเฟนทานิลแต่ถ้าว่ามันก็ไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คุณอัยการคาเยบอกทางผมเองก็กำลังไล่ขุดประวัติการรักษาของเขาอยู่ทั้งหมดพอชอนฮีได้ยินชื่อของพระเอกเธอก็เลยสั่งห้ามนักสืบต่อไปนี้ห้ามบอกเรื่องราวเกี่ยวกับเบาะแสในคดีนี้ทั้งหมดให้กับพระเอกฟังเพราะเธอนั้นกลัวว่าคดีจะยุ่งเหยิงและกลัวว่าพระเอกจะมาเอาผลงานเธอไปชอนฮีได้บุกเข้ามาในห้องทำงานของพระเอกแต่ทว่าพระเอกก็ไม่อยู่ชอนฮีก็ได้ถามกับผู้ช่วยพระเอกว่านายทุเรศไม่อยู่หรอผู้ช่วยของพระเอกก็ได้บอกว่าการุณาให้เกียรติด้วยครับอัยการถึงแม้จะสนิทกับหัวหน้าของผมคุณอัยการก็ไม่สมควรที่จะพูดแบบนี้ที่นายพูดแบบนี้ก็แสดงว่าฉันคงไม่มีทักษะในการพูดใช่ไหมไม่ใช่ครับผมไม่ได้พูดแบบนั้นผมแค่ไม่ได้เหน็บให้คุณเจ็บใจแต่ดูเหมือนว่าใครจะจี้ใจดำคุณมานะเนี่ยพูดเสร็จแล้วผู้ช่วยก็หัวเราะนางเอกก็พลอยหัวเราะตามทำให้เธอแล้วเธอก็ได้หันไปเห็นกระบองเพชรอยู่ข้างหลังโต๊ะของป้าซึ่งนั่นเป็นต้นกระบองเพชรที่เธอให้พระเอกชอนฮีได้บอกว่าอัยการคาเยได้ให้ต้นกระบองเพชรกับป้าไว้หรอในตอนนั้นพระเอกได้มาพอดีพระเอกได้บอกกับชอนฮีว่าทำไมคุณถึงเรียกป้าให้เรียกว่าคุณผู้ช่วยชอนฮีเองก็ได้ชี้ไปที่ต้นกระบองเพชรพระเอกเองก็ไม่เข้าใจว่าต้นกระบองเพชรมันมีอะไรหรอพร้อมบอกว่าเขาเป็นคนให้ต้นกระบองเพชรกับป้าเองทำให้เธอรีบเดินออกจากห้องด้วยความโมโหเมื่อชอนฮีไปแล้วนางเอกก็มาขอโทษพระเอกเกี่ยวกับเรื่องกระบองเพชรเพราะเธอคิดว่าต้นไม้มันก็มีชีวิตเหมือนกันและไม่ควรที่จะโยนมันทิ้งเขาได้บอกว่าคุณป้าปลูกดีแล้วอย่ามาปลูกที่โต๊ะผมเลยอาทิตย์เดียวก็คงไม่รอดป้าก็เลยไปเอาต้นกระบองเพชรนั้นมาให้กับพระเอกแล้วก็บอกว่าต้นกระบองเพชรนี้ชื่อน้องฮันมูจีลองเลี้ยงดูนะคะลองเลี้ยงดูใหม่ก็แค่ควบคุมอุณหภูมิความชื้นให้ดีพระเอกก็กำลังจะตอบปฏิเสธแต่นางเอกก็เดินไปที่โต๊ะเสียก่อนแล้วในตอนนั้นผู้ช่วยของพระเอกก็ได้มารายงานเกี่ยวกับงานแต่เผอิญสายตาของเขาก็เห็นรอยช้ำที่หน้าพระเอกซึ่งรอยแผลเป็นนี้ก็ได้มาจากการปีนห้องของนางเอกที่เท้าของนางเอกไปสะบัดใส่หน้าพระเอกเมื่อเช้าผู้ช่วยก็เลยสงสัยว่าหัวหน้าตัวเองไปโดนอะไรมาโดนต่อยมาหรอเขาบอกว่าโดนใส่เต็มข้อซะมากกว่าแล้วก็โดนด่ามาสยับด้วยโดนด่าผมไม่สะเทือนหรอกแต่มีคำพูดเกี่ยวกับเรื่องการใส่แว่นว่าผมใส่แว่นแล้วเด๋อเนี่ยทำเอาสะเทือนไปทั้งชีวิตเธอได้ยินคำที่พระเอกพูดเธอก็ถึงกับสะอึกแล้วเธอก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกนะอีกหน่อยเธอก็จะลาออกแล้วเพราะตอนนี้เองเธอก็ล่างใบลาออกเรียบร้อยแล้วโดยองเองได้ส่งข้อความมาหานางเอกว่าตอนนี้มีเบาะแสเกี่ยวกับแมวส้มแล้วอยากให้นางเอกไปดูด้วยตัวเองก็เลยส่งเบอร์ติดต่อและที่อยู่ให้กับนางเอกก็ใกล้เวลาเลิกงานแล้วด้วยนางเอกจึงชี้ไปที่นาฬิกาแล้วก็ขอเลิกงานทุกคนก็เลยได้กลับบ้านเร็ววันนี้เมื่อออกมาจากตัวอาคารฝนก็ตกหนักป้าก็เลยรีบไปเอารถจักรยานเพื่อที่จะขี่ไปดูแมวพระเอกเองเห็นป้ากำลังเปียกฝนก็เลยเอาร่มมากันฝนให้นางเอกก็เห็นหน้าพระเอกเหมือนมีอะไรจะคุยกับเธอเธอก็เลยถามว่าคุณมีอะไรจะคุยกับฉันล่ะคะหัวหน้าเขาได้บอกว่าคำพูดบางคำก็อาจจะเป็นการพูดที่ผิดพลาดได้ผมไม่คิดว่าคุณจะมีทัศนคติแบบนี้จริงๆแล้วคุณมีทัศนคติที่น่าชื่นชมดีมากไม่ว่าใครจะพูดอะไรคุณก็จริงใจไปซะหมดแถมคุณยังใจกว้างและคุณก็ยังเป็นปัญญาชนด้วยนางเอกพูดกับพระเอกว่าไม่คิดเลยว่าพระเอกจะเข้าใจเธอถึงขนาดนี้พระเอกเลยบอกว่าพวกเราทำงานเข้าขากันดีนะครับเขาได้สารภาพกับนางเอกว่าครั้งแรกที่พูดว่ามาทำให้ดีกันเถอะเขาโกหกแต่หลังจากที่มองนางเอกและได้เปลี่ยนทัศนคติแล้วเขาอยากทำอย่างนั้นจริงๆมาทำให้ดีกันเถอะนางเอกคิดว่านี่มาพูดดีกับฉันก็คงจะทำให้ฉันตายใจสินะหลังจากนั้นก็ไล่ฉันออกอีตาทึมเอ้ยฉันรู้หรอกนาพระเอกก็บอกว่าอยากให้คุณป้าทำงานกับผมไปนานๆยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับคุณป้านางเอกก็สตันไปนิดนึงแล้วก็จับมือกับพระเอกและยิ้มให้กับเขาพระเอกก็เลยอาสาไปส่งพระเอกเพราะว่าตอนนี้ฝนตกในระหว่างที่เธอนั่งรถของพระเอกนั้นตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้6 โมงแล้วซึ่งเธอเองนั้นก็กำลังจะกลับกลายเป็นเด็กอายุ20 ปีเธอก็เลยขอพระเอกลงแถวนี้และเธอก็รีบวิ่งหลบพระเอกหนีหายไป
เมื่อเธอกลับกลายเป็นมีจินคนเดิมแล้วเธอก็เดินไปที่นัดหมายโดยมีแก๊งวัยรุ่นได้ถือแมวให้กับมีจินดูเมื่อเธอตรวจสอบแล้วนั้นแมวตัวนี้ไม่ใช่น้องแมวส้มจรจัดในตอนนั้นแก๊งวัยรุ่นก็ได้ข่มขู่นางเอกให้เอาเงินมาเขาจะเอาเงินรางวัลหลังจากนั้นแก๊งวัยรุ่นก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นและได้ทำการยื้อแย่งกระเป๋าของเธอถ้าว่าในตอนนั้นพระเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็บอกให้แก๊งวัยรุ่นหยุดซะพร้อมแจกแจงความผิดตามกฎหมายที่พวกวัยรุ่นจะได้รับและเขาเองนั้นก็ได้โทรไปบอกตำรวจในขณะที่พระเอกโทรศัพท์หนึ่งในแก๊งวัยรุ่นนั้นก็ได้เข้ามาแย่งโทรศัพท์พระเอกแต่พระเอกก็ไหวตัวทันทำการล็อกมือวัยรุ่นแล้วก็มองดูที่ข้อมือมีแผ่นยาแปะอยู่เขาเองได้จัดการกับแก๊งวัยรุ่นจากนั้นก็สั่งสอนนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยไปนางเอกได้ถามพระเอกว่าทำไมคุณมาอยู่แถวนี้ได้ล่ะเขาบอกว่ากำลังตามหาคนคนหนึ่งอยู่แล้วก็มาเจอเธอพอดีนางเอกได้ถามพระเอกต่อไปว่าการปล่อยแก๊งวัยรุ่นพวกนั้นไปมันจะไม่เกิดอันตรายขึ้นกับคุณหรอคะเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงยังไงแก๊งวัยรุ่นพวกนี้ก็ต้องเจอเขาอยู่ดีในอนาคตจากนั้นทั้งคู่ก็ได้พาแมวไปส่งที่ศูนย์สงเคราะห์สัตว์เลี้ยงเขาได้ถามเธอว่าถ้าเธอหาแมวไม่เจอเธอจะทำยังไงต่อไปเธอบอกว่าเธอจะไม่หยุดหามันนางเอกได้บอกว่าน้าของเธอได้สอนเอาไว้ว่าการที่เราได้ให้แมวไปเท่าไรแมวก็ให้กลับคืนมาเท่านั้นเพราะว่าแมวมีสัญชาตญาณพิเศษเขาเลยถามนางเอกว่าเมื่อก่อนคุณคงชอบน้าคุณมากเลยแล้วตอนนี้ล่ะคุณยังชอบอยู่ไหมเธอบอกว่าเธอชอบน้ามากๆไม่ว่าจะอดีตหรือตอนนี้เช้าวันต่อมาพระเอกก็เรียกให้แก๊งวัยรุ่นมาที่สำนักงานเขตอัยการของเขาพร้อมขู่นิดหน่อยว่าถ้าเกิดโดนคดีไปแล้วก็คงจะต้องอยู่ที่สถานพินิจในข้อหาคดียาเสพติดผู้ช่วยพระเอกได้สืบว่าแก๊งพวกนี้ได้ลาออกมาจากโรงเรียนนานแล้วและตอนนี้พวกเขาก็ไม่ใช่เยาวชนพระเอกเลยพุ่งคำถามไปว่าแผ่นแปะพวกนายเอามาจากไหนนายให้ความร่วมมือในการสอบฉันจะปล่อยนายไปดีๆแล้วจะไม่เรียกพวกนายกลับมาอีกแล้วผู้ช่วยก็ทำเต็มที่พร้อมกับอัดเสียงวัยรุ่นไว้ด้วยวัยรุ่นใช้ศัพท์แสดงในการเล่นเกมท้ายด้วยว่าลุงจะรู้คำศัพท์ในเวลาเล่นเกมไหมเนี่ยในขณะที่พระเอกและผู้ช่วยกำลังงงกับภาษาวัยรุ่นเอกก็เลยเข้ามาช่วยแล้วก็แปลภาษาให้ฟังพ่อหนุ่มคนนี้อัพเลเวลแล้วเขาก็ซื้อไอเทมในเกมเขามีใจให้เพื่อนเล่นเกมในโลกออนไลน์ซึ่งเป็นเพศตรงข้ามเจอคนนั้นที่ร้านอาหารแต่เผอิญนางเอาเพื่อนมาด้วย2 คนทำให้เขาเซ็งเป็ดทำให้เขาเองรู้สึกโมโหเพื่อนที่อยู่ในเกมที่พาคนมากินฟรีและเพื่อนสาวที่อยู่ในเกมก็ได้โทรหาแฟนของเธอให้มาจัดการเขาแต่เขาเองก็ได้ขอโทษแฟนเธอแฟนของเธอก็เลยให้แผ่นแปะมาเพราะว่าจะได้เลิกแล้วต่อกันแถมบอกว่ามันกำลังเป็นที่นิยมในโลกออนไลน์และหมู่วัยรุ่นต้องหาวิธีทางที่จะติดต่อผู้หญิงคนนั้นในโลกออนไลน์กับไรเดอร์หนุ่มที่เป็นแฟนของเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้วัยรุ่นทางแก๊งก็เลยตกใจว่าทำไมคุณป้าถึงพูดได้ขนาดนี้ตรงแรงผู้หมวดสินะแต่ฉันแรงผู้บัญชาการเป็นแรงที่สูงสุดในเกมที่ฝั่งฆาตกรตอนนี้เขากำลังทำภารกิจชำแหละศพอยู่จุดมุ่งหมายของเขาที่ยังไม่เลิกล้มนั่นก็คือชื่อของนางเอกอีมีจินและที่กระดานของเขามันยังมีข่าวเกี่ยวกับลูกจ้างวัย50 ปีจับมือสาดน้ำกรดได้อีกด้วยวันหยุดสุดสัปดาห์นางเอกและกายองก็ได้มาเที่ยวที่สวนน้ำทางด้านพระเอกนั้นก็กำลังมีความสุขกับการกินเครื่องเคียงที่แม่ของนางเอกให้มาในวันนั้นทำให้เขาเองนึกถึงภาพในวันนั้นที่แสนจะมีความสุขแต่ถ้าว่านาฬิกามือถือของเขาได้แจ้งเตือนว่าให้รดน้ำเจ้าต้นกระบองเพชรได้แล้วพระเอกได้ส่งข้อความมาหานางเอกว่าว่างไหมทางด้านนางเอกนั้นเธอก็ขอตัวเพื่อที่จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเพราะอีกไม่กี่นาทีเธอจะกลายเป็นอายุ20แล้วเมื่อนางเอกเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วเธอก็เดินมาที่เดิมแต่ทว่าเพื่อนของเธอได้หายไปเหลือแต่มือถือทิ้งไว้แต่ในตอนนั้นนางเอกก็ใช้มือถือของเธอโทรหากายองตอนนั้นมีหนุ่มก้ามปู2 คนก็ได้มาแซวนางเอกว่ามีเพื่อนไหมให้อยู่เป็นเพื่อนหรือเปล่าพระเอกเองก็มาพอดีนางเอกก็เลยถามว่าคุณอัยการมาทำอะไรที่นี่เนี่ย2 หนุ่มก้ามปูก็เลยถอยไปพระเอกก็บอกว่าคุณเป็นคนส่งข้อความมาหาผมบอกให้ผมมาที่นี่เธอเองก็เลยเปิดดูโทรศัพท์แล้วปรากฏว่ากายองเป็นคนส่งข้อความไปหาพระเอกจากนั้นทั้งคู่ก็ได้กลับบ้านในระหว่างทางเดินพระเอกได้ถามนางเอกว่าคุณจำอะไรได้หรือเปล่าในคืนนั้นนางเอกเองก็นึกไม่ออกค่ะเพราะในวันนั้นเธอเมาเรื้อนพระเอกก็เลยทำเพลงและทันใดนั้นค่ะความทรงจำที่เธอเมาก็ได้กลับมาวันนั้นเธอได้โทรไปหาพระเอกจริงๆแล้วก็ร้องเพลงให้พระเอกฟัง
และว่าพระเอกว่าทำไมชอบดูถูกคนแก่ที่ทำงาน ถ้าคุณไม่อยากทำงานกับแกคุณก็แค่บอกให้แกลาออกไปทำไมไม่ไล่ป้าแกออกไปหรือว่าสงสารป้าแกคะพระเอกก็ได้ตอบกลับนางเอกไปว่าแกก็ดูเหมือนผมนะครับไม่มีทางไปแล้วแต่เธอก็ไม่ได้ฟัง ในเช้าวันต่อมาพระเอกก็ได้คุยกับผู้ช่วยแล้วก็ป้าเพราะว่าทั้งสองคนต้องใช้ทักษะในการเล่นเกมให้สามารถติดต่อแฟนของเด็กส่งยาที่เธอติดเกมงอมแงมในเย็นวันนั้นนางเอกก็ปฏิบัติการโดยการเล่นเกมแล้วสุดท้ายเธอก็เจอแฟนของเด็กส่งยาได้ขายไอเทมและเธอก็ได้โกหกว่าเธอเป็นผู้ชายและได้นัดเจอในวันพฤหัส4 โมงเย็นนางเอกได้มารายงานกับพระเอกแล้วก็ผู้ช่วยให้ทราบเมื่อวันนัดมาถึงนางเอกก็ให้กายองแต่งตัวให้ฝั่งนั้นนางเอกก็ได้รับข้อความจากเกมเมอร์ว่าขอเปลี่ยนเวลานัดเป็น2 ทุ่มนางเอกเองไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ก็ขอต่อรองเวลานัดเป็น1 ทุ่มตรงก่อนที่จะเริ่มภารกิจทั้ง3 คนก็ได้มาคุยกันพระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนดำเนินการเองเมื่อถึงเวลานัดทั้ง3 คนก็ต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่นางเอกและผู้ช่วยได้ดูต้นทางให้กับพระเอกเมื่อเธอมาถึงเกมเมอร์สาวก็ตกหลุมรักพระเอกเข้าอย่างจังเดินเข้าไปคุยแนะนำตัวแล้วก็คุยกันอยู่สักพักหนึ่งเธอได้สั่งเบียร์มาแล้วเธอก็เปลี่ยนที่นั่งไปนั่งใกล้พระเอกพระเอกจะขยับหนีเธอก็ไม่ให้ไปไหนด้วยความที่พระเอกก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เขาก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนในตอนนั้นเธอมีโอกาสหยิบซองยาแล้วเทยาใส่ลงไปในแก้วเบียร์ของพระเอกเมื่อพระเอกกลับมาที่โต๊ะนางเอกก็เลยจะโทรไปบอกว่าคุณกำลังโดนวางยาเกมเมอร์สาวก็ได้เห็นว่ามีคนโทรเข้ามาในโทรศัพท์ของพระเอกก็เลยหยิบมือถือพระเอกมาอยู่กับเธอนางเอกนั้นกำลังจะเข้าไปเตือนพระเอกแต่ทว่าเธอก็ต้องกลายร่างเป็นเด็กสาวอายุ20อีมีจินเองก็ได้พุ่งตัวเข้าไปในร้านพยายามบอกพระเอกว่าอย่ากกินเบียร์แก้วนั้นนะมันมียาฝั่งเกมเมอร์สาวเองก็ขยันขยอให้พระเอกกินเบียร์อยู่นั่นแหละในตอนนั้นนางเอกก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วพระเอกกำลังจะกระดกเบียร์เข้าปากเธอเลยจัดการหยิบน่องไก่ที่อยู่ตรงหน้าเธอเคลื่องไปหาพระเอกทันทีและเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน EP หน้านะคะ